นี่ติดกันแล้วนี่ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะนี่แหละค่ะรถไฟที่เรามีนะคะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะนี่ดูให้ดูนี่เป็นอย่างนี้นี่ติดกันอะโอ้ my god เลยล่ะมันขยับได้นั่นแหละอยากให้ดูอยากไปชูรถไฟสุดท้ายเลยดูรถแต่เขาเนี่ยแหละก็ทั้งหมดเนี่ยแหละของที่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวน้อยมากเลยก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ